นักศึกษาโรงงานฟอร์ดอินพอมันมาแล้วพลังมันขึ้นอ่ะจริงๆแล้วผมไม่รู้สึกว่าสโลแกนจริงๆสโลแกนฟอร์ดเขาไม่ได้ดุดันขนาดนั้นพูดช้าให้เหมือนช้าหน่อยสิที่นี่โรงงานฟอร์ดนะเชิญครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงาน Ford Thailand Manufacturing นะครับเป็นโรงงานที่ผลิต Ford Ranger Raptor แล้วก็ Ford Ranger ผลิต Ford Ranger Raptor พูดธรรมดานะครับเจ็บคอแทน Ford Ranger กับ Ford Ranger Raptor ต่างกันยังไงจริงๆอะครับ Ford Ranger Raptor เนี่ยครับก็คือ Ford Ranger นั่นแหละแต่ว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่แบ่งย่อยออกมาเพื่อเพิ่มสมรรถนะของช่วงล่างแล้วก็เป็น High Performance อย่างนี้เพื่อนผมก็เป็น Raptor ได้เหมือนกันครับเพราะมีสมรรถนะช่วงล่างที่ดีครับเชื่อว่าอย่างนั้น เอาตรงๆนะเคยได้ยินว่าโรงงานฟอร์ดใหญ่แต่พอมาจริงๆคือใหญ่มากเนื้อที่ทั้งหมด444ไร่น่าจะเป็นโรงงานใหญ่ท็อปที่เราเคยไปเลยอ่ะอันนี้ไม่รวมส่วนที่เรามีพื้นที่ด้านนอกอีกเพิ่มเติมเพราะอันนี้กำลังพูดถึงส่วนของโรงงานล้วนๆ444ไร่ถูกต้องครับส่วนด้านนอกที่บริษัททำอะไรยังไม่นับนะยังมีอีกครับโอ้โหเอ้าจุดแรกก่อนเลยครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่พื้นที่ที่เราเรียกว่า stamping shop พื้นที่สำหรับการขึ้นรูปชิ้นส่วนที่เป็นโลหะโดยการปั๊มขึ้นรูปขั้นตอนก็คือเราจะนำแผ่นเหล็กเปล่าๆเขาจะตัดมาเป็นเชฟใกล้เคียงกับชิ้นส่วนที่เราต้องการปั๊มไว้ระดับหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะป้อนแผ่นโลหะทั้งหมดตรงนี้นะครับเข้าทางด้านนี้และตัว stamping machine ก็จะมีโรบอทสำหรับหยิบแผ่นเหล็กขึ้นไปเพื่อป้อนเข้าสู่กระบวนการปั๊มต่อไปปั๊มนี่คือปั๊มอะไรครับเราก็จะมีแม่พิมพ์ในการขึ้นรูปให้เป็นชิ้นส่วนต่างๆอย่างเช่นฝากระโปรงหน้าแก้มข้างด้านรถประตูแสดงว่าที่นี่ไม่ใช่โรงงานประกอบแต่คือโรงงานผลิตจากศูนย์เลยใช่ครับพาร์ทที่เป็นเหล็กเราจะสแตมป์ที่นี่แต่ว่าชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นพลาสติกต่างๆเราก็จะรับมาจากซัพพลายเออร์เครื่องนี้สามารถขึ้นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราโปรแกรมลงไปแล้วแต่แม่พิมพ์ครับด้านหลังที่เห็นนี่คือแม่พิมพ์ต่างๆขึ้นกับว่าเราต้องการผลิตชิ้นส่วนใดณเวลานั้นแม่พิมพ์เยอะขนาดนี้นี่คือทั้งหมดเนี่ยครับคือรถรุ่นเดียวป่ะฮะไม่ใช่รุ่นเดียวครับชิ้นส่วนของ Ford Ranger นะครับส่วนใหญ่บางส่วนก็จะเป็นใช้ร่วมกันแต่ว่าแตกต่างกันก็จะแตกต่างกันที่ฟีเจอร์เครื่องยนต์คอมโพเนนต์ภายในต่างๆอีกทีหนึ่งเครื่องจักรครับสามารถปั๊มขึ้นรูปชิ้นงานได้600ลิตรต่อชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไหนใช่ไหมใช่ครับนอกจากผลิตป้อนให้โรงงานของ FDM เองแล้วเนี่ยเราก็ยังมีส่งชิ้นส่วนเหล่านี้ไปที่โรงงานฟอร์ดอื่นๆอีกด้วยตอนนี้ผลิตกันอยู่วันละกี่คันครับการละประมาณ250คันปีหนึ่งกำลังการผลิตอยู่ที่ 135,000 คันต่อปีที่ผมเห็นมันเป็นแผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งนะพอมันเข้าสเตชันแรกอ่ะมันปั๊มเสร็จมันได้โครงอันหนึ่งมันถูกส่งต่อไปปั๊มอีกอันหนึ่งต่อทำไมเหล็ก1แผ่นถึงปั๊มหลายรอบล่ะครับกระบวนการขึ้นรูป stamping เนี่ยมีทั้งหมดหลายขั้นตอนเนาะการปั๊มครั้งแรกอะครับเป็นการขึ้นรูปคร่าวๆก่อนจินตนาการว่าถ้าสมมุติเราต้องการขึ้นรูปอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราปั๊มทีเดียวพาร์ทมีโอกาสฉีกได้เพราะมันแน่นเกินไปเราก็เลยต้องปั๊มให้ได้เชฟคร่าวๆก่อนหลังจากนั้นก็จะไปปั๊มอีกทีเพื่อเจาะรูแล้วก็ไปปั๊มอีกทีหนึ่งเพื่อตัดขอบเราเรียกว่า trimming พอกระบวนการสุดท้ายเราก็จะย้ำอีกทีเราเรียกว่า restrike เพื่อย้ำให้มันได้เชฟตรงกับตามที่เราต้องการอีกทีหนึ่งอันสีแดงๆนี่คือแม่พิมพ์เหรอครับถูกต้องครับแล้วทำไมมันมาอยู่ข้างนอกล่ะครับรอเปลี่ยนครับแสดงว่าเวลาที่เราเปลี่ยนแม่พิมพ์ไม่ใช่ว่ายกจากนู่นมาแล้วค่อยมาเปลี่ยนนี่แต่เหมือนถ้าแบบต่อไปอยากจะใช้อะไรจะเอามาวางเตรียมไว้ก่อนอันนี้คือที่ปั๊มเสร็จเรียบร้อยออกมาเหรอครับใช่ครับชิ้นส่วนก็จะถูกป้อนออกมาจากเครื่องจักรและใช้น้องพนักงานนะครับในการตรวจเช็ค 100% นอกจากเราใช้น้องในการเช็คก็จะมีชิ้นงานบางส่วนเนี่ยถูกสุ่มมาเช็คอีกทีหนึ่งในห้องนี้และบางส่วนก็จะถูกส่งไปเช็คโดยใช้ 3D สแกนเพื่อมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าชิ้นส่วนที่เราขึ้นงานมาเนี่ยได้ตรงตามแบบที่วิศวกรออกแบบไว้หรือเปล่าดูดิเมนชันของพาร์ทดูพื้นผิวว่าเรียบไหมขอโทษนะตอนแรกคิดว่าตรงนี้เป็นห้อง TikTok Live ของทาง Ford ไลฟ์ขาย Ford Ranger ดูจัดไฟดีมากตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกว่า Body Shop ก็คือกระบวนการประกอบชิ้นส่วนที่เป็นโลหะเข้าด้วยกันให้เป็นห้องโดยสารแล้วก็กระบะท้ายครับขั้นตอนก็คือเราจะแยกกันประกอบกระบะก็จะถูกแยกไปประกอบที่ลายหนึ่งอีกลายหนึ่งก็จะมาประกอบส่วนที่เป็นห้องโดยสารซึ่งเริ่มตั้งแต่พื้นของห้องโดยสารแผงห้องโดยสารด้านข้างซ้ายขวาหลังคาแล้วก็แผงด้านหลังของห้องโดยสารจะบอกว่าโรบอทที่นี่เยอะมากๆโรงงานใหญ่มากๆคือก่อนเริ่มถ่ายรายการวันนี้ครับทางทีมงานบอกว่าเราจะได้เดินในโรงงานทั้งหมด4กิโลครับซึ่งตะกี้จากจุดแรกมาถึงจุดนี้คือเดินมาประมาณ10นาทีทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับทำงานที่นี่มา10ปีแล้วครับตั้งแต่แรกในโรงงานทันสมัยขนาดนี้เลยไหมฮะเราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่าครับเพราะผมมาดูมันล้ำมากเลยนี่มันเป็นหุ่นยนต์แบบแล้วมันไม่ได้ตัวเดียว2ตัวมันเป็นร้อยแบบถูกต้องครับอาจจะค่อยๆเพิ่มมาค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับตรงนี้เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นส่วนสำคัญของ Ford Ranger ทุกรุ่นชิ้นส่วนนี้จะถูกประกอบเข้ากับด้านหน้าของรถยนต์เห็นไหมครับทางวิศวกรของ Ford เองครับออกแบบเป็นพิเศษไม่ให้มีรอยเชื่อมแม้แต่จุดเดียวการที่ไม่มีรอยเชื่อมนั่นหมายความว่าแข็งแรงหล่อขึ้นมาครับไม่ใช่ครับเราใช้เทคโนโลยีพิเศษที่เรียกว่าไฮโดรฟอร์มในการขึ้นรูป
ขั้นตอนนี้มันเหมือนกับอุปกรณ์มันจะเปลี่ยนนิดนึงตรงนี้ทำอะไรอยู่อะครับ ตรงนี้เนี่ยครับรอเชื่อมเหมือนกันนะครับรถเราเนี่ยเรามีจุดเชื่อมทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 6,000 จุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อมทั้งหมด 6,000 จุดภายในสถานีเดียวได้เราก็ต้องค่อยๆเลื่อนมันมาแล้วก็เชื่อมจุดที่เหลือทีละจุดตามที่เราโปรแกรมไว้ เวลาเชื่อมเนี่ยใช้น้ำตาลหรือว่าใช้ไซรัปหรือว่าอะไร ก็แล้วแต่กรณีครับ ตอบแบะแซไปเลยก็ได้ ฉีกเลยโอ้แสดงว่าไอ้ทางเดินยาวๆนี่ก็คือเป็นการค่อยๆเชื่อมแต่ละจุดไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอครับ ใช่ครับแล้วแต่ว่าแต่ละสถานีเนี่ยเราออกแบบให้ทำอะไรกับตัวรถบางสถานีก็เชื่อมบางสถานีก็เป็นการนำพาร์ทมาประกอบกัน จุดนี้คืออะไรครับ เป็นจุดที่ห้องโดยสารที่ประกอบเสร็จแล้วมารวมกับกระบะท้ายที่ประกอบเสร็จแล้ว เฮ้ยมันมาจากถนนคนละสายเลยอ่ะอันนี้มันเหมือนครอสมาอันนี้มันมาเจอกันตรงสี่แยก ถูกต้องครับเพราะว่าเราแยกกันประกอบแล้วมารวมกันอีกทีนึง ผมเข้าใจถูกไหมว่าถ้าสมมุติว่าเราผลิตห้องโดยสารที่หนึ่งกระบะหลังที่หนึ่งมันทำให้เราสามารถจะทำการผลิตให้มันเร็วขึ้นเพราะเราผลิตพร้อมกันแล้วมาเจอกัน ถูกต้องครับการที่แยกกันผลิตนะครับเวลาเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เราไม่จำเป็นต้องหยุดเราแยกกันผลิตแล้วสุดท้ายมารวมกันอีกที่หนึ่งอย่างนี้ประสิทธิภาพมันดีกว่า และอันนี้จะไปส่งไปที่อื่นใช่ไหมฮะ ใช่ครับทั้งหมดทั้งคันเนี่ยครับจะถูกส่งไปที่โคเชอร์แฮงไลน์นะครับก็จะประกอบส่วนที่เป็นประตูซ้ายขวาหน้าหลังฝากระโปรงหน้าฝาปิดกระโปรงท้ายแล้วก็แก้มข้างซ้ายขวาที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า 3D Scan Box ที่เราผ่านกระบวนการมาสักครู่จะเห็นว่าน้องเราเช็คงานทั้งหมด 100% แต่ก็จะมีบางส่วนที่เป็นห้องโดยสารนะครับจะถูกสุ่มมาเพื่อตรวจสอบคุณภาพอีกทีที่ห้องนี้ 3D Scan Box ตัวนี้ครับก็จะทำการถ่ายรูปห้องโดยสารทั้งคันทุกมุมโดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Blue Light Scan รูปที่ออกมาจะเป็นรูปแบบ 3 มิติแล้วก็เอาแบบ 3 มิติที่เราถ่ายออกมาได้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัวต้นฉบับ CAD ไฟล์ พอผมเห็นสแกนมาเสร็จอะเราเห็นเลยว่ามันเป็นเรียลไทม์ว่ามันทำอะไรอยู่ แต่จอที่มันประเมินมันไม่ได้บอกเป็นแค่นิดนะมันบอกเหมือนเป็นรายละเอียดจิบเยอะมากเลยในนี้ครับ จะบ่งบอกว่าจุดต่างๆบนรถแต่ละจุดของรถเนี่ยความคลาดเคลื่อนเป็นยังไงตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างไรแอร์บนนิดนึงครับเครื่องนี้เครื่องแรกในอาเซียนเป็นเจ้าแรกที่เราซื้อเครื่องนี้มาใช้งาน เคยมีใครเข้าไปถ่ายเล่นอะไรไหมฮะถ่ายรูปเล่น ไม่ได้ครับตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับถ้าเราผ่านปุ๊บเลิกเลยหยุดเพื่อความปลอดภัย ไม่เชื่อครับ หลังจากที่เราประกอบตัวถังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะส่งตัวถังทั้งหมดนะครับไปทำสีโดยผ่านอุโมงค์ไปพื้นที่ที่เรียกว่าเพนท์ช็อปตรงนี้คือไฮไลท์ของโรงงานเราเลยสายการผลิตของเรานะครับส่งรถตลอดเวลา สมัยก่อนที่ยังไม่มีเจ้าสะพานตัวนี้เราส่งจากบอดี้ช็อปไปเพนท์ช็อปยังไง มีแต่แรกเลยครับตั้งแต่สร้างโรงงาน โอ้ ครับ แล้วด้านซ้ายมือเนี่ยฮะ อันเนี้ยน่าสนใจมาก สนามบาสเกตบอล ขนาดมาตรฐานพร้อมสนามตะกร้อ Welcome to Ford Arena และที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นมินิมาร์ทแล้วก็โรงอาหาร ปิดกี่โมงครับ เปิด 24 ชั่วโมงครับ เพราะว่าเรามีทั้งหมด 2 กะเพราะฉะนั้นมินิมาร์ทต้องเปิด 24 ชั่วโมง ด้านขวามือก็คือโรงจอดรถของผู้จัดการนะครับ จะสังเกตว่าหลังคา นั่นคือโซลาร์เซลล์ โรงงานของเราเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมด 7.7 เมกะวัตต์ รวมทุกๆหลังคาร วมทุกๆหลังคา เราจะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยครับเป็นหลังคาของลานจอดรถทั้งตรงนี้และลานจอดรถรอส่งมอบ เปลี่ยนที่เปลี่ยนโรงงานเปลี่ยนคนนี่คุณโนบินะครับ ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผม นะครับ คุณโนบิทำอะไรที่นี่ครับ ผมอยู่เป็นหัวหน้าแผนกของโรงซ่อมบำรุงครับผมในโรงพ่นสีของ FTM ตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากขบวนการนำรถที่มาจากแผนกก่อนหน้า แต่ตอนนั้นน่ะมันยังคงเป็นลักษณะของแผ่นโลหะเพียวๆอยู่ ขั้นตอนสำคัญก่อนที่เราจะไปพ่นสีเนี่ยเราต้องทำความสะอาดพื้นผิวของตัวถังอ่ะให้สะอาดจริงๆก่อนเพราะก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีการฉโลมน้ำมันเพื่อป้องกันสนิมมาเล็กน้อยตรงนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนขนาดใหญ่มากซึ่งรถทั้งคันเนี่ยจะทำการใช้น้ำร้อนเนี่ยทำความสะอาดชะล้างตัวคราบน้ำมันสิ่งสกปรกต่างๆออก แล้วมันล้างยังไงครับ มันจะเป็นอุโมงค์ห้องขนาดใหญ่แล้วรถกระบะเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะมีสเปรย์น้ำร้อนเนี่ยชะล้างออกมา หลังจากที่เรามีการเตรียมพื้นผิวรถนะฮะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราจะเข้าไปทำการทุบสีกันสนิมที่บ่อ rotational dip กันรถเนี่ยจะมีการตีลังกา 360 องศาเนี่ย 11 รอบด้วยกัน แล้วก็สีกันสนิมของเราเนี่ยใช้ประจุไฟฟ้าในการที่จะพาเนื้อสีเนี่ยเข้ามายึดเกาะกับตัวผิวตัวถังรถนั่นเอง แสดงว่าสายการผลิตมันยาวมากเลยนะ ใหญ่มากนะฮะสีเนี่ยเรามีทั้งหมด 290 คิวด้วยกัน อันนี้คือชั้นแรกของการพ่นสีนะฮะเราเรียกว่าการพ่นสีรองพื้นวัตถุประสงค์ของการพ่นสีรองพื้นเนี่ยเพื่อต้องการให้ตัวสีจริงในชั้นถัดไปเนี่ยยึดเกาะกับผิวตัวรถได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีส่วนที่เราใช้หุ่นยนต์ในการที่จะพ่นในส่วนที่เป็น exterior หรือตัวภายนอกตัวถังรถแต่ส่วนที่เป็นด้านใน interior เนี่ยซึ่งมันมีพื้นที่ค่อนข้างคับแคบและสลับซับซ้อนเนี่ยเราจะใช้พนักงานในการที่จะทำ interior หรือว่าภายในของตัวถังรถนั่นเองถัดมาชั้นที่2นะฮะเป็นการพ่นสีจริงแล้วซึ่งสีจริงนี้เนี่ย
เนี่ยจะเป็นสีที่เป็นตัวกำหนดสีจริงๆที่เราเห็นกันตามตัวรถแล้วรถฟอร์ดมีทั้งหมดกี่สีครับปัจจุบันเนี่ยเราขายอยู่ทั้งหมด8สีก็มี Arctic White Shadow Black Blue Lightning Aluminum Metallic Lux Yellow Gold Orange Metal Grey แล้วก็สีน้องใหม่ Common Grey ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะฮะพ่นเคลือบเงาก็เพื่อให้ตัวสีจริงเนี่ยมันมีความสว่างสดใสและก็สวยงามและที่สำคัญเนี่ยมันให้ความแข็งแรงลดการขีดข่วนที่ตัวสีได้ด้วยแต่ Ford นะครับเราเลือกใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Three Wet ก็คือพ่น3ชั้นเนี่ยต่อเนื่องเลยไม่หยุดและเข้าเตาอบทีเดียวนั่นหมายความว่าเทคโนโลยีนี้จะสามารถช่วยประหยัดพลังงานในการอบสีได้อีกทั้งสีที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่สีธรรมดาเป็นสีประเภท High Solid Paint High Solid Paint คือสีอะไรสีที่มีความเข้มข้นของเนื้อสีเนี่ยสูงมากเทคโนโลยีที่ Ford เลือกเนี่ยนะครับทั้ง Three Wet แล้วก็ High Solid Paint เนี่ยนอกเหนือจากประหยัดพลังงานแล้วนะครับยังมีส่วนช่วยในการลดสารระเหยที่ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศด้วยที่เราเรียกว่า VOC Volatile Organic Compound เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยพิจารณาในการเลือกเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่เฉพาะให้ผลิตรถที่มีคุณภาพอย่างเดียวแต่เราคำนึงถึงสุขภาพของพนักงานสุขภาพของชุมชนและก็รักษาสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยกันก็หลังจากที่เรามีการพ่นสีเสร็จแล้วนะครับรถก็จะถูกลำเลียงขนส่งมายังจุดที่เราเรียกว่าการตรวจสอบคุณภาพขั้นตอนสุดท้ายที่ Ford นะครับเราใช้เทคโนโลยีล่าสุดในการตรวจสอบคุณภาพสีเพื่อค้นหาตำหนิของตัวสีที่อยู่บนตัวรถนี่คือเครื่องสแกนเนอร์ออโตเมชันแล้วเราใช้ประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์จุดตำหนิที่มันสามารถค้นหาได้เนี่ยเล็กถึง 0.2 มิลลิเมตรเท่ากับปลายเข็มเลยนะครับเพื่อให้เรามั่นใจว่าคุณภาพในการพ่นของเราเนี่ยไม่เล็ดลอดออกไปหาลูกค้าอย่างแน่นอนคราวนี้นอกเหนือจากการที่เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบหาตำหนินะครับสเตชันถัดไปเนี่ยเรายังคงต้องใช้พนักงานตรวจสอบคุณภาพของสีเนี่ยทุกชิ้นส่วนของตัวถังรถอีกครั้งหนึ่งเสร็จจากขั้นตอนนี้รถจะนำสู่การลำเลียงขนส่งไปยังแผนกถัดไปนะฮะเพื่อนำไปประกอบชิ้นส่วนต่างๆเป็นตัวรถอีกทีหนึ่งเดินรอบสนามบอลเมื่อกี้อีก1รอบกลับมาที่เดิม และที่นี่คืออะไรครับเราเรียกว่า TCF Shop ตัว T คือ Trim C คือ Chassis F คือ Final Assembly พูดง่ายๆคือโรงประกอบชิ้นส่วนเข้ากับตัวถังรถโซนตรงนี้นะครับเราเรียกว่า Trim Line Trim Line เนี่ยครับจะประกอบชิ้นส่วนที่เป็นกระบวนการแรกๆของการประกอบรถยนต์เช่นพรมสายไฟชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ชั้นล่างสุดของห้องโดยสารแล้วก็จะไล่ชั้นประกอบขึ้นไปเรื่อยๆก็จะมี Trim 1ไหลไปจนปลายลายแล้วก็ผ่านมาที่ Trim 2หลังจากนั้นเนี่ยห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยก็จะไปรวมกับแชสซีก็คือเฟรมรถนะครับอีกทีหนึ่งที่ลายแชสซีคือลายเนี่ยสุดลูกหูลูกตาประมาณ100 เมตรใช่แล้วแต่ละขั้นตอนเนี่ยรายละเอียดมันเยอะมากเลยอะไล่แบบสปีดไหมล่ะให้คุณกิมค่อยๆแบบนี่ครับมันจะไม่รวดเร็วไม่เกรงใจใครพูดอย่างนี้เล่นกันมาตั้งนานละอันนี้ใครเป็นคนคิดเนี่ยคำว่าดุดันไม่เกรงใจใครเนี่ยใช่ครับเนี่ยผมว่าทุกคนประเทศไทยพูดได้นะครับค่อนข้างเป็นไวรัลนิดนึงคำว่าดุดันไม่เกรงใจใครครับจริงๆแล้วมันเป็นสโลแกนของ Ford Ranger Raptor เราพอเราพูดกันโฆษณาออกไปเนี่ยมันก็ปากต่อปากจนติดหูคนทั่วไปแต่จริงๆเริ่มต้นเดิมทีครับเป็นสโลแกนของ Ford Ranger Raptor ด้วยรูปลักษณ์ของมันนะครับค่อนข้างจะดูดุดันไม่เกรงใจใครครับทีนี้เนี่ยจะอธิบายกระบวนการตรงนี้นิดนึงสายการผลิตของเราเนี่ยมันมีความหลากหลายเช่นในแง่ของประเทศที่ส่งออกกฎหมายของแต่ละประเทศที่เราส่งไปซีรีส์ของรถทีนี้เนี่ยกระบวนการที่ซับซ้อนขนาดนี้ครับคำถามคือน้องเราจะรู้ได้ยังไงว่าคันไหนต้องประกอบยังไงเราก็มีระบบหนึ่งนะครับที่เรียกว่า AIS System ก็จะเหมือนเป็นผู้ช่วยประจำแต่ละสถานีงานนั้นคอยบอกน้องว่าคันนี้ที่ไหลเข้ามาในสถานีการประกอบต้องประกอบพาชิ้นส่วนนัมเบอร์อะไรแล้วก็ต้องขันแน่นกี่จุดในสถานีนั้นถ้าเกิดขันไม่ครบ AIS Box จะทำการส่งเสียงร้องอะลามขึ้นมาแล้วก็หยุดไลน์เลยเห็นว่าแต่ละคันไม่เหมือนกันถูกต้องครับขับซ้ายขับขวาเครื่องยนต์สีประเทศฟีเจอร์เมื่อกี้ผมได้ยินคุณคิมบอกว่ามีทั้งขับซ้ายขับขวาแสดงว่าผลิตส่งต่างประเทศด้วยเหรอครับใช่ครับคือเราส่งรถเราเนี่ยไปขายกว่า100 ประเทศทั่วโลกแสดงว่าตอนรับออเดอร์มาเราไม่ได้จัดเรียงว่าวันนี้เราทำสีขาวทั้งหมดนะพวงมาลัยขวาเรียงตามออเดอร์ที่ลูกค้าส่งกันมาอันนี้ต้องส่งมอบภายใน3 เดือนแล้วอันนี้มาจากออสเตรเลีย2 เดือนแล้วคุณต้องทำตามไทม์ไลน์นี้ถูกต้องใครคีย์ก่อนได้ก่อนว่าง่ายเลยเหมือนตอนนี้มีคนบอกเอาแม็กฟิตอันต่อไปเอาแม็กไก่อันต่อไปแม็กหมูคนในครัวนั้นแบบโอเคสติจะต้องทำแต่ละอย่างเรียงกันไปตามคิวใช่ครับแต่อันนี้เรามีระบบที่ค่อนข้างดีบวกกับการอบรมพนักงานของเราครับก็จะอบรมจนกว่าพนักงานจะมีทักษะความสามารถเพียงพอในการประกอบงานในแต่ละสถานีขับซ้ายขับขวานี่คือขับได้เฉพาะเลนซ้ายใช่ไหมฮะไอ้คันนึงก็ขับได้เฉพาะเลนขวาใช่มันจะได้ถนนไม่เบียดกันจริง
จะเอายังไง เอาอย่างนี้ในทีมรายเนี่ยเรามีประมาณกี่สเตชันครับ ลายหนึ่งมีประมาณ 25 สเตชัน2 ลาย 50 สเตชัน สเตชันหนึ่งก็อาจจะมีขั้นตอนการทำ2 อย่าง 3 อย่าง 1 อย่างว่ากันไปแล้วแต่ ทุกๆ สเตชันจะมีเวลาการประกอบรถ 2 นาที พี่ๆ สังเกตอะไรไหม ด้านข้างแต่ละสถานีการประกอบเนี่ยความสูงของรถจะอยู่ตำแหน่งไม่เท่ากัน สังเกตครับ เป็นความสูงต่ำให้เหมาะกับสถานีการประกอบแต่ละสถานี เราเรียกว่า ergonomic friendly เพื่อไม่ให้พนักงานต้องก้ม ถูกต้องครับ น้องที่ทำอะไรครับเนี่ย น้องตัวนี้เราเรียกว่า AGV ครับ Automatic Guide Vehicle นำส่งชิ้นส่วนไปที่สถานีประกอบ แล้วเดินตามรางนี้ ใช่ครับ อันนี้เป็นแถบแม่เหล็ก ผมหยุดเพราะว่า ใกล้ปลายเซนเซอร์ ใช่เดินผ่านเซ็นเซอร์ปุ๊บจะหยุดเลย หน้าเหมือนกุ้งเหมือนกันนะ ผมชอบเพลงอ่ะ ตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดที่เราประกอบส่วนที่เป็นชิ้นส่วนสำคัญของ Ford Ranger Raptor เรา นั่นก็คือชิ้นส่วนที่เรียกว่า Watt Link แล้วก็ Fox Shock ซึ่งตัว Fox Shock เองครับมันจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Internal Bypass แล้วก็ Live Valve Internal Bypass เนี่ยครับมันจะทำให้ตัวโชคเนี่ยได้ feeling การขับขี่ที่นุ่มนวลในขณะที่ขับรถแบบขรุขระส่วนตัว Live Valve เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่สามารถปรับเปลี่ยนความแข็งนุ่มกระด้างของโชคได้อย่างอัตโนมัติขึ้นอยู่กับสภาพถนนที่ขับขี่ มันจะปรับออโต้หรือว่าเราต้องแมนนวลครับ ออโต้ครับ แต่เราสามารถแมนนวลได้โดยการเลือกโหมดขับขี่ นั่นทำให้ Ford Ranger Raptor ของเราเนี่ย เป็นรถกระบะ High Performance ที่สามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นถนน ก็คือว่าเวลาสมมุติว่าไปเจอทางขรุขระทางที่มันจะแข็งแบบตึงๆๆๆเลย อาจจะมีความนุ่มนวลมากขึ้น ใช่ครับนุ่มนวลมาก ตรงนี้ก็จะเป็นลายชัสซีแล้วคือกระบวนการที่เราประกอบชิ้นส่วนที่เป็นช่วงล่างของรถเข้ากับเฟรม ตอนนี้เฟรมของเราเนี่ยคว่ำอยู่การคว่ำเนี่ยทำให้น้องสามารถประกอบชิ้นส่วนที่อยู่ด้านล่างได้ง่ายขึ้น และหลังจากนั้นเนี่ยเฟรมเนี่ยก็จะถูกนำมาเทิร์นหมุนแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เครื่องยนต์ที่เราประกอบที่ลาย Engine Dress Up ด้านหลังเอามาประกอบเข้ากับตัวชัสซี ผมเห็นมีแอบเอายางแปะไว้ข้างล่างด้วยหนึ่ง หลังจากเราประกอบช่วงล่างที่เป็นเข้ากับเฟรมหมดแล้วเนี่ยเฟรมทั้งหมดก็จะถูกลำเลียงผ่านสายพานด้านบนอีกครั้งหนึ่งข้ามลายมาที่ฝั่งแชสซี2สถานีนี้นะครับก็จะเป็นจุดแรกที่ห้องโดยสารกระบะท้ายและเฟรมที่มีเครื่องยนต์แล้วมารวมกัน รายการผลิตครับอยากรู้วันหนึ่งมีคนทำงานเยอะไหมครับ เยอะครับพนักงานทั้งโรงงานของเราอะครับอยู่ที่ประมาณ 2,800 กว่าคน2 กะทุกช็อป24 ชั่วโมงครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราโปรแกรมรถให้รถทำงานได้อย่างถูกต้องเนื่องจากรถ Ford เราทำงานด้วยระบบไฟฟ้าเป็นหลักถูกป่ะครับทีนี้เราจะต้องโปรแกรมมันให้มันรู้ว่ามันต้องทำงานยังไงให้ถูกต้องตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เราใช้เครื่องมือตรงนี้ในการโหลดข้อมูลโปรแกรมเข้าไปในรถเรามีหลายฟีเจอร์หลาย requirement ก็เลยต้องโปรแกรมให้มันถูกต้องตามคันแต่ละคัน ซึ่งสเปคของแต่ละรุ่นแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันด้ ถู วย กต้อง ใช่ไหม ครับไม่เหมือนกัน ซึ่งโปรแกรมทั้งหมดทั้งคันใช้จุดสเตชันนี้จุดเดียว ใช่ครับ เฮ้ยพอมาถึงตรงเนี้ยรถเริ่มแบบสวยเริ่มดุดัน เริ่มมีกล้ามขึ้น เราเริ่มเห็นโครงสร้างที่ล้อแม็กซ์ออกมาขอบคิ้ว สีข้างในของเขาอะเริ่มมีความกล้ามแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงกระบวนการสุดท้ายก่อนที่รถจะออกจากรายการผลิตแล้วนะครับเราเรียกว่า FAI Area Final Assembly Inspection ก็จะทำการตรวจสอบภายนอกรถทั้งคันรวมทั้งภายในด้วย เพื่อการันตีว่ารถของเราไม่มีริ้วรอยขนแมว หรืออะไรก่อนที่จะส่งขายลูกค้า และตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดแรกที่รถของเราถูกสตาร์ทเป็นครั้งแรกก่อนจะขับออกจากลาย น้ำมันนี่คือถูกเติมมาตั้งแต่ตอนที่ประกอบถังน้ำมันหรือว่าเพิ่งมาเติมตรงนี้ครับ เราเติมน้ำมันที่ลาย Final Assembly ครับคือลายนี้เลยมันจะมีสถานีหนึ่งที่เราเติมน้ำมันของเหลวทุกอย่างเข้ากับตัวรถ หล่อเย็นอะไรก็แล้วแต่ ใช่ถูกต้องครับที่เมื่อกี้มีพี่โค้ดหรือพี่คาโตถามว่าตู้ฟ้านี่คืออะไรมันคือระบบที่เรียกว่า QLS System Quality Leadership System เป็นตัวเรคคอร์ดบันทึกข้อมูลการผลิตของรถตั้งแต่กระบวนการแรกว่ารถคันนี้ถูกตรวจสอบโดยใครตรวจสอบอะไรบ้างบอกทั้งเวลาวันที่เพื่อให้เรามั่นใจว่ารถทุกคันเนี่ยถูกตรวจสอบอย่างจริงจังและหลังจากนั้นเนี่ยรถพอถูกสตาร์ทเสร็จปุ๊บรถจะถูกขับไปตั้งมุมล้อแล้วก็ตั้งไฟหน้าซึ่งเราจะมีทั้งหมด3เลนหลังจากตั้งไฟหน้าและมุมล้อเสร็จก็จะเข้าไปเทสโรซึ่งก็คือการจำลองการขับขี่ด้วยความเร็วระดับหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องยนต์และเกียร์ทำงานได้อย่างถูกต้องหลังจากออกจากเทสโรเสร็จแล้วเนี่ยปลายลายก็จะมีการตรวจเช็คด้านล่างของรถทั้งหมดเราเรียกว่า under body inspection ผมแปลกใจอีกข้อหนึ่งผมเป็นตรงนี้มันมีการสตาร์ทครั้งแรกใช่ไหมฮะ ครับ แล้วผมเห็นทุกคนก่อนจะออกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบีบแต่กันทีนึงปิ๊ดๆคืออะไรอ่ะ ความปลอดภัยครับเพื่อให้รู้ว่ารถกำลังจะออกแล้วนะทุกคนต้องระวัง เนี่ย ใช่ครับเป็นกฎเซฟตี้ของโรงงานเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้มีคนไทยอีกท่านหนึ่งครับนะฮะเป็นคนไทย พูดไทยนิดนึงนะ พูดไทยนิดหนึงครับ ครับเลย Let me introduce myself. Inko Sarik, plant manager. I know we've met, but I wanted to start here. I know you've been through the whole process, but I wanted to show you the importance of one particular number up there. The 99%, what that actually means is that means that 99% of the cars we build are okay to go to the final process. That means only 1% had some sort of issue. We have a single focus on quality to deliver the best quality for our customer. What next should we go? Line, which is the customer acceptance line. So this is the same inspection like when our cars are delivered to our dealerships. They will do the same check. So we double check, triple check, quadruple check everything to make sure everything is okay. So the team's spoken to you about the wheel alignment and test rolls and the 360-degree check. So basically you're doing wheel alignment, you're doing all the height checks, you're doing the checks of the 360-degree camera, underbody pit inspection to see there's nothing wrong. But then we come to the customer acceptance line. So every station has a responsibility, interior, exterior, function checks. We're not only checking, we're doing sniffer tests. Now you may ask, what's a sniffer test? We're checking, is there any air conditioning leaks? Is there anything that could... So we have a sniffer. So basically, it's a device called a sniffer test. And on top of that, we've launched, so we have Maeve's camera here. So after this, where should we go? It'll go into our water test. Basically what this is doing a deluge check of the cabin. So we will hit the car with nozzles of water to make sure that everything is sealed properly, there are no leaks, and making sure that our product is again getting checked properly. This is what we call the 2-minute water test, and we 100% check every single unit. So you spray water around in every angle, right? Not just angle, you'll see, it's like a deluge. It's like simulating rain from every direction. And then if there's anything, we'll have inspectors here. They'll also do an inspection to see, is there water ingress? Is there some sort of issue? And I'm proud to say we don't get many defects or any issues that we're looking for here. We have such a drive on quality. We want to check everything. Quality is number one. Now every vehicle goes down the squeak and rattle test. You'll see when the vehicles are coming through, they'll drive in here and they'll go over cobblestones, they'll go over different rocks, and you can see the different types of undulations, the bumps that it's testing, even a rope test. Now, what that is that drivers who have been trained for this is not for everyone to do, these are trained drivers, they are listening for any abnormality that they can hear from the car, whether it be a squeak, a rattle, anything in the suspension that they hear. Now, on top of this, every car goes through here, but we also take a sample of cars every hour, and then we'll take sample cars on the high-speed track to do more testing as well. And again, filtering out any issues to make sure we deliver the best product to our customer. Okay, whoa. Now I know why it's Raptor. So what you're looking at is we're checking, see how it says rough dirt, the blue on the screen? It's checking your suspension and any issues like a rough dirt simulation. The next one says Belgian blocks, Brazil. Belgian blocks is what you saw on the squeak and rattle track, the little like bricks on the ground, okay? Then we even have one called Lambada, like a dance. And then you'll see the next one is car twist, it'll check the twisting. So we can simulate through this computer, we can simulate everything you saw on the squeak and rattle track, and then we can use the computer with sensors and microphones to listen that a human cannot hear. Like I'm in Jurassic World สนุก He มากเล said he ย felt like he was in Jurassic World. All dealer should have this machine นะ Pang ma. แพงมากเหรอครับ ว้าวโอเค So this is a high precision facility, basically checking everything that you felt upstairs. This is programmed to that Belgian blocks for Brazil, the twist, Lambada, which is like over bumps, like a humps. So we can even do this by country. So some countries, depending on how they use the vehicle, some countries use a lot more off-road and some use a lot more on-road. We can program this and we can check for multiple different regions to meet the customer's demands on how they use our vehicle as well. Can I ask you about the name Raptor? Raptor, there's also an F-150 Raptor as well. You'll notice that Ford globally pick birds, a lot of birds for cars, whether it be a Falcon that used to be in Australia, Raptor, so there is a little bit of this type thing, but traditionally also Mustang, Bronco, so there's horses, birds, I guess names that they've used over the years, you know, which is like a horse or a raptor or a falcon tends towards go to
something that's soaring, so something that's moving. Don't ask me. No, that's not I'm not marketing and stuff. So the chance of Ford Koala is low. No chance of koala. Koala likes to sleep a lot and don't move. Our products like to move quick. คุณนี่จะบอกว่าขอบคุณทีมฟอร์ดนะครับ Thank you so much นะครับ Indina, I'm very proud to be the plant manager and I'm very lucky. Like I said, I've been with Ford for a long time and we're so successful here is we work so well as a family, as a team. Everyone's supporting everyone else to be successful because ultimately we want our Thai team to be successful, but we want Ford to be successful as well. That comes through discipline and process, and so does every employee. Everyone knows their job, everyone knows their responsibility. But it's not just that. We also have a lot of fun too. We have sporting days, we have football tournaments, basketball tournaments, volleyball tournaments. We celebrate and have fun, but we're driving towards delivering good quality for our customers. And then we can get good results on everything else. And I'm proud to say, this year we're going to have our 15-year anniversary of FTM. So I hope there's another 100 years that FTM is running, not just for our employees, but our employees' children, the Thai community, and we can prosper and actually be very successful as a company. So I mentioned the 15-year anniversary, but I want to also talk about FTM is the birthplace of the Raptor. We built the first Raptor. It was designed in Australia, engineered all around the world, but it was built here. And we ship it to multiple countries. North America now build a Raptor just for North America, but we ship to the rest of the world, as I mentioned earlier. The other things I'm very proud of is that we are the lead launch plant globally now. So we've been given the responsibility from Ford Motor Company to launch all new Rangers and Raptors from Thailand first, and then we go into all the other countries. And I'm very proud that the team here at FTM is Thai. We have now Thai people who are globally responsible for Ranger and Raptor. So not only are they responsible for FTM, they also have responsibilities globally. So I just hope this continues in the future, and I'd love to get more support from the Thai community to buy more Rangers and Raptors. ครับผมก็ขอบคุณคุณวิกรมไว้ตรงนี้ด้วยนะเป็นคนไทยเหมือนกัน Wingo อ๋อโอเคคนไทยไงมีคนไทยเหมือนกันขอบคุณมากนะครับผมวิกรมขอบคุณแล้วขอบคุณทีมฟอร์ดด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับคนไทยดูดิดูไงก็รู้คนไทย ใช่เขาพูดไทยได้